ทางขึ้นไปทายเมืองมีพิรัสกับซานโฮเซลงมาจากเมืองปูน้อยแต่ทางขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าแคบต้องได้เล่นค่อยๆทางแคบหลายแล้วก็ตะคุตะขะแต่พยายามเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งวิวความงามของทางลมพลยังไงก็พยายามเพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งทางวงคำเหมือนเดิมหรือว่าภาษาอังกฤษเหมือนเดิมดี part of gold ถึงในทางขึ้นมาได้ก็มีเรือนงามเห็นวิวงามๆทั้งลมอดใจน้อยหนึ่งใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องค่อยขึ้นไปสู้ๆโลกนี้บ่มีหยังสิง่ายสักอย่างกว่าจะได้มาเอาต้องสาสู้ทนเพื่อความมุ่งมั่นที่อดทนเมื่อวันใดผ่านพ้นไปสิ่งดีจะเข้ามาเยือนเรือนหลังนั้นทั้งงามทั้งมินมินหน้าผาจะดีหรอพี่น้องอย่าแต่น้ำฝนดอกดินมันเจือนเนาะใจยิงลืมง่ายนั่งสัญญาไว้หักโบมันหมายอยู่ใส่น้ำคำสัญญาจอดก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆสู้ๆอุ้ยจะเป็นมันตะโกนตะขาบทั้งถึงนี่โอเคพี่น้องสบายดีนี่ก็มาฮอดละเมืองความงามของเมืองทางลมพ้นเป็นเมลปิดัสทางฝั่งนั้นกันเป็นโอเซ่360 องศาเมืองความงามสู้ๆอาจจะสายเบิ่งอีกเทื่อนึงซูมเข้ามาขึ้นขอไกลพุทธ
พอดีเนี่ยพี่น้องทางฝั่งดาวเทาเลยสนามวิไลจริงโนอเมริกาเลี้ยงหัวไปอีกทั้งถึงพุ่นกินตามธรรมศาสตร์ปล่อยไปตามธรรมศาสตร์กินเองซอยเหลือตัวเองหัวเอ้ยสู้ๆเด้อเจ้านู้เสียงมาเฮามันอยู่ใส่นี่โอเคพี่น้องอีกมุมหนึ่งที่เป็นทางการแท้ๆที่จุดนัดพบถ่ายรูปลงไปทางเมืองอยู่ที่นี่เองณจุดนี้เองโอเคเอาตามมาเบิ่งกันนี่มาแล้วพี่น้องซานโฮเซดาวทาวน์แล้วก็ไปทางฝั่งเนปิดัสแล้วก็ฟรีมันสวยงามอ่อนซ้อนเฮือนหลังนั้นวางนี่พอดีเบิ่งเด้อแม่เป็นอยู่โดดเดี่ยวอย่างงามสง่าหลังนี้เกือบเบลอเลยเนาะเกือบมัวเลยดาวเทาเอาอย่าบอกนี้เป็นให้จอดเข้ามายามแต่ละกลุ่มให้มาอยู่ภายใน10 นาทีเท่านั้นเพราะว่าบอนจอดรถจำกัดถ้ามีคนเข้ามาเราก็ต้องได้ง่ายพวกขี่รถถีบก็เต็มอยู่คอยขึ้นอย่าง
FedEx ขึ้นมาฮอดเชิงพี่ส่งของครับทางกลับเราก็ลงเดินลมทะเลสำราญดังอุทยานของพรหมมีคลื่นและลมทะเลมีภูเขาคราวชมตรมไม่ยืนสวรรค์ผมหมู่บ้านหลังคาแดงอยู่จะเล่นเป็นสีโอ้ยอ่อนซ้อนกับสากนี่ผ่านว่าสิไปโดดผมงามแตะงามวานเนอร์งามอีหลีรอกระดอกกระเดี่ยธรรมศาสตร์ยามกลางเดือน5กระดูห้อนรุ่งสุริยาขอฟ้าปิดทองวิหกการร้องเสียงก้องพงป่าม่านฟ้าเรื่องแทกแสงทองยองใหญ่โลกตื่นจับหลับไหลสู่ความโสภารุ่งแจ้งแสงทองแทรกซ้อนปักสินเราก็โบกบินเหินดินเมฆาโลกสวยมารักกันดีกว่าลืมโลกแห่งมารยามาร่าเริงกันดื้อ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 โอ้คราวนี้ล้วนมีมารยาเฮฮาหัวโรแล้วก็ระทมมัวเศร้าอยู่ใยร้องไห้ร้องห่มทำไมให้เสียน้ำตารุ่งสุริยาขอฟ้าตระการวิหกก้าวขานก้องนานดงป่าลูกสวยมายิ้มกันดีกว่าลืมโลกแห่งมารยาขอไปกับเสียงลมเด้อพี่น้องจบแล้วพี่น้องเมื่อเยือนถึงถิ่นแดนดินถิ่นแคว้นแดนไกลปากเสสวยจับใจดีไหลหนักหนาสาวปากเสเสน่ห์งามซึ้งตรึงตาข้ามาคู่สามวัยน้องนางคนดีนางมาลงงามสูงส่งงามโสภามาเจียงจึงปรารถนาหวังได้นางมาเป็นควรสีวีขันมาจากเมืองคันเคืองพอดีได้ข่าวมาลงตัวนี้สามฤดีฆ่าตัวตายน้ำเสไหลหลังหนทางแห่งสายธาราปากเสสวยจับตาใจข้ามันหมายเกือบเหยียบตัวกระหอกพี่น้อง แต่บ่ได้เหยียบ
เบรกทันออนซอนเดเสน่ห์ของธรรมชาติแต่บ่แม่นหาดสวรรค์แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีสุดประณีโอ้ละเนอโอ้ละเนอสาวผู้ไทยใจมีแต่ที่เร็วได้หาและพี่ได้หูคือสาวผู้ไทยสกลนครครั้นไปเที่ยวงานพระธาตุเชิงชมได้พบมางอนเหมือนเคยร่วมบนปางก่อนสุดขอบฟ้าโผล่มาบุกมาแม่อัดชะดงกำลงที่ฝั่งน้องหานเราสองเคยเที่ยวร่วมกันมนต์รักสายันสวัสดิ์ว่าฟ้าสายลมเผยผิวเลี้ยวจะลืมติดตามกันเด้อแอลเวนเนมในคลิปหน้าโดยเฉพาะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ขอให้โชคดีบ๊ายบาย